สวัสดีครับผมแมวเพชรสตาร์ซ็อกเกอร์นะฮะวันนี้ครับเราเริ่มกันที่บอลพรีเมียร์ลีกนะฮะคู่เอเวอร์ตันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ3 ทุ่มคืนนี้ที่กูดิสันพาร์คครับภาพรวมๆนะฮะเอเวอร์ตันได้เปรียบเส้นกระแดงผ่า8เลยฮะเอเวอร์ตันเนี่ยก่อนหน้านี้5เกมในพรีเมียร์ลีกนะฮะไม่แพ้ใครแล้วก็มาสะดุดที่ลอนดอนนะฮะไปแพ้อาร์เซนอล3-2อย่างไรก็ตามฮะ5 นัดหลังสุดในลีกนะฮะไปดูได้เลยครับเอเวอร์ตันนี่โดนทุกนัดนะฮะ5 นัดโดนไป9 ประตูนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วเฉลี่ยเกือบ2 ประตูต่อนัดนะฮะแล้วก็ทั้งซีซั่นในเอเวอร์ตันเกมรับถือว่ารั่วนะฮะโดนไป 1.5 ประตูต่อนัดนะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด7 เกมในทุกรายการนะฮะไม่แพ้ใครเลยครับและอยู่ดีครับเกมรับแน่นปักขึ้นมาซะงั้นได้คลีนชีทถึง6 เกมแล้วครับเสียแค่ประตูเดียวทุกอย่างตอนนี้มาทางแมนยูหมดเลยครับเรื่องที่ร้ายๆก็ยังพอมีก็คือต้องดูความฟิตขององโตนีมาร์ซิยานะฮะเจ็บกล้ามเนื้อก็50-50นะฮะถ้าลงไม่ได้ดูแล้วน่าจะพอนะบูโน่แฟร์นันส์ช่วยยกระดับของทีมนะฮะแดเนียลเจมส์เมสันกรีนวูดครับยิงเล่นยิงเก่งก็ใช้โอเดียนอิกาโลเป็นหน้าเป้าก็ได้นะฮะยิ่งถ้ามีมาร์คซิยายิ่งดีนะฮะพอมาร์คซิยาก่อนที่จะเจ็บไปเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ดีฟอร์ม2 นัดล่าสุดนี่ยิงวัตฟอร์ด 3-0 มายิงขับบูช 5-0 ครับนาทีนี้ถ้าไม่เชียร์แมนยูก็ต้องบ้าแล้วฮะน้าแมวบอกว่ามีอยู่2 ช่องครับเสมอกันหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะที่กูดิสันพาร์คเลยครับนาทีนี้ต้องอยู่ปีศาจแดงเท่านั้นครับ